ค่ำคืนอันมืดมิดดวงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆดำทำให้บรรยากาศในป่าช้าดูน่าสะพรึงกลัวเสียงนกฮูกร้องผสมกับเสียงลมพัดกิ่งไม้แห้งยิ่งเป็นการเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวให้กับสถานที่แห่งนี้หมอผีเพชรชายวัยกลางคนใบหน้าคมเข้มดวงตาคมกริบวาววับด้วยความโลภเปี่ยมไปด้วยพลังของคุณไสยและมนต์ดำสวมเสื้อผ้าสีดำคลับมีเครื่องรางห้อยคอดูลึกลับและน่าเกรงขามพร้อมกับลูกน้องอีกหลายคนเป็นชายหนุ่มใบหน้าซีดเซียวแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวพวกเขาเดินเข้าไปในป่าช้าบรรยากาศเย็นเยือกแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาหมอผีเพชรหยิบตะเกียงโบราณขึ้นมาส่องไปรอบๆเพื่อหาหลุมศพที่ต้องการหลังจากที่เดินหาอยู่พักใหญ่หมอผีเพชรเอ่ยขึ้นพลางชี้ไปที่หลุมศพที่ยังดูใหม่ตรงนี้แหละศพอีพันธุ์มันตายทั้งกลมพวกลูกน้องรีบขุดหลุมศพด้วยพลั่วอย่างรวดเร็วดินที่กระเด็นกระดอนทำให้เกิดเสียงดังก้องกังวานไปทั่วทั้งบริเวณเมื่อขุดลึกลงไปก็พบโลงศพพวกลูกน้องของหมอผีเพชรใช้แฉลงงัดเปิดโลงศพออกแล้วดึงร่างของศพออกมาศพยังใหม่ยังไม่ค่อยเน่าสักเท่าไหร่แต่ก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งหน้าขนพองสยองกล้าวหมอผีเพชรพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความดีใจผีตายทั้งกลมเหมาะกับการทำน้ำมันพรายจริงๆข้าจะเริ่มพิธีแล้วนะหากมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นห้ามร้องเอะอะโวยวายเด็ดขาดไอ้พลจุดเทียนมาไอ้พลลูกสมุนมือขวาจุดเทียนแล้วส่งให้ผู้เป็นเจ้านายทันทีจากนั้นหมอผีเพชรก็เริ่มประกอบพิธีโดยการนำเครื่องรางต่างๆมาวางแล้วเริ่มร่ายมนต์คาถาสะกดวิญญาณด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องกังวานและมีอำนาจพวกลูกสมุนนั่งมองด้วยความหวาดกลัวพวกเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่หมอผีเพชรกำลังทำพวกเขากลัวมากแต่ก็ยังเฝ้ามองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับศพนางผันผีตายทั้งกลมหมอผีเพชรใช้เทียนลนไปที่บริเวณคางของศพความร้อนจากเปลวไฟทำให้เนื้อหนังของศพเริ่มไหม้เกรียมเกิดเป็นน้ำมันสีดำไหลเยิ้มออกมาไอ้พลรีบใช้อ่างที่เตรียมมารองรับน้ำมันที่ไหลออกมาอย่างระมัดระวังขณะที่หมอผีเพชรกำลังทำน้ำมันพรายอยู่นั้นพลันก็เกิดลมพัดวูบเข้ามาทำให้เทียนที่กำลังใช้ลนคางของศพดับลงและทันใดนั้นเองผีนางผันก็ลืมตาขึ้นดวงตานั้นเบิกกว้างราวกับกำลังจ้องมองกลุ่มคนเหล่านี้อยู่ไอ้พลสะดุ้งมือที่กำลังถืออ่างรองน้ำมันพรายสั่นระริกหมอผีเพชรจึงพูดว่าไม่ต้องกลัวข้าได้สะกดวิญญาณของมันเอาไว้แล้วเอ้าไอ้แดงมาจุดเทียนสิไอ้แดงรีบจุดเทียนด้วยมืออันสั่นเทาหัวใจเต้นระรัวเสร็จแล้วก็ไปนั่งหลบอยู่ข้างหลังพรรคพวกที่กำลังตัวสั่นเทาด้วยความกลัวไม่แพ้กันหมอผีเพชรเริ่มท่องคาถาอีกสักพักผีนางผันก็หลับตาลงเมื่อเสร็จพิธีหมอผีเพชรสั่งไอ้พลเอาน้ำมันพรายเทใส่ขวดไว้ไอ้แดงกับพวกที่เหลือเอาศพนั่งพันใส่โลงแล้วฝังเอาไว้ตามเดิมข้าต้องไปลงคาถาปลุกเสกอีกถึงจะใช้ได้น้ำมันพรายนี้จะทำให้พวกเรารวยไม่รู้เรื่องภายในห้องอันมืดมิดแสงเทียนระยิบระยับส่องกระทบกับเครื่องรางของขลังและรูปปั้นประหลาดภายในห้องสร้างบรรยากาศที่ลึกลับและน่าสะพรึงกลัวเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเก่าๆราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่หิวโหยหมอผีเพชรกำลังทำพิธีลงคาถาอาคมปลุกเสกน้ำมันพราย
เขาสวดคาถาบทยาว เสียงท่องคาถาแผ่วเบาแต่ทรงพลัง ร่างกายของเขาสั่นเทาไปด้วยแรงพลังและอำนาจของมนต์ดำ เมื่อสวดคาถาจบ หมอผีเพชรพ่นลมเป่าไปที่ขวด น้ำมันพรายที่อยู่ในขวดเดือดพล่าน เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงเข้ม หมอผีเพชรบรรจุน้ำมันพรายที่ลงคาถาปลุกเสกแล้ว ลงในขวดแก้วใบเล็กสีดำที่ข้างขวดเขียนว่า รักกู หลงกู ปิดด้วยจุกไม้ไผ่ที่สลักอักขระโบราณ อาทิตย์ หนุ่มหล่อนักการตลาด ผู้มีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆมากมาย เขาเป็นที่รู้จักในวงสังคมว่าเป็นเพลย์บอยตัวพ่อ คบหากับผู้หญิงไปเรื่อยๆ เปลี่ยนคู่ควงราวกับเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ลึกๆแล้ว ภายในใจของอาทิตย์กลับรู้สึกว่างเปล่า ทุกครั้งที่เขามองหน้าผู้หญิงคนใหม่ เขามักจะนึกถึงดวงดาว เพื่อนร่วมชั้นเรียนสมัยเด็ก ที่มีรอยยิ้มสดใส และดวงตาที่เปล่งประกาย อาทิตย์แอบรักดวงดาวเพียงฝ่ายเดียว และดวงดาวเองก็ไม่เคยได้รู้ความในใจของเขาเลย จนกระทั่งหลายปีผ่านไป ต่างฝ่ายต่างเติบโต แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเอง อาทิตย์พยายามลืมดวงดาวด้วยการหาผู้หญิงคนอื่นๆเข้ามาในชีวิต แต่ยิ่งเขาพยายามเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่า ไม่มีใครสามารถแทนที่ดวงดาวได้เลย เขาเฝ้าติดตามเธอมาตลอด ทั้งใน Facebook และ Instagram ดวงดาวเป็นคนที่เรียนดีและเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก ที่บ้านก็มีฐานะมั่นคง เธอจึงสนใจแต่เรื่องเรียนมาตลอด เธอเป็นผู้หญิงเก่งที่ให้เวลากับการศึกษา การทำงาน และการพัฒนาตนเองก่อนเรื่องความรัก เธอจึงชอบใช้ชีวิตอิสระ มีเวลาให้กับตัวเอง ได้ทำกิจกรรมที่สนใจ โดยไม่ต้องมีข้อผูกมัดใดๆกับใคร ในสายตาของเธอ อาทิตย์เป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นเรียนคนหนึ่งเท่านั้น ความใฝ่ฝันของดวงดาว เธออยากเป็นนักบิน และปัจจุบันเธอกำลังฝึกเป็นนักบินผู้ช่วยของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่ง วันเวลาผ่านไป อาทิตย์พยายามสลัดดวงดาวออกจากใจ แต่จนแล้วจนรอด เขาก็ทำไม่สำเร็จ มิหนำซ้ำ เขายังคงเฝ้าติดตามเธอในโลกออนไลน์หนักขึ้นกว่าเดิม ถึงขั้นหมกมุ่นเลยก็ว่าได้ เขาได้ส่งข้อความคุยกับเธอ แต่เธอก็ถามคำตอบคำ ไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ความรู้สึกดีๆที่อาทิตย์พยายามมอบให้ดวงดาว กลับไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควร ดวงดาวยังคงปฏิเสธความรู้สึกของเขาอยู่ตลอด ความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง กัดกินจิตใจของอาทิตย์เรื่อยมา แต่ด้วยความรักอันเป็นรักแรกของเขา ประกอบกับดวงดาวเองก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีคนรัก มันจึงทำให้เขายังมีความหวัง และไม่ยอมถอดใจ คืนหนึ่ง ในขณะที่อาทิตย์กำลังนั่งดื่มอยู่คนเดียวที่ผับแห่งหนึ่ง เขาก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันพรายของอาจารย์เพชร จากชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆ ชายผู้นั้นเล่าขานถึงสรรพคุณของน้ำมันพรายอาจารย์เพชรว่าขลังนัก สามารถทำให้ผู้หญิงหลงใหลได้ดั่งใจนึก ด้วยความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และความรักที่มืดมนของผู้คนทำให้น้ำมันพรายของอาจารย์เพชรเป็นที่ต้องการของเหล่าคนอกหัก และผู้ที่ต้องการครอบครองใครสักคนอย่างมาก ความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวของอาทิตย์ทันที นี่อาจจะเป็นทางออกเดียว
ที่เขาจะได้ดวงดาวมาครอบครอง เขาจึงตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดู การซื้อขายต้องมารับด้วยตนเองเท่านั้น เขาตัดสินใจไปพบอาจารย์เพชรทันที อาจารย์เพชรอธิบายถึงสรรพคุณ วิธีใช้ และข้อห้ามต่างๆ ตบท้ายด้วยคำเตือน ระวังนะของแบบนี้มันมีราคาที่ต้องจ่าย อาทิตย์ไม่ได้ใส่ใจคำเตือนใดๆของอาจารย์เพชรเลย จิตใจของเขานึกถึงแต่ความสุขสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นเท่านั้น จากนั้นอีกไม่นานก็มาถึงวันงานเลี้ยงรุ่น หลังจากที่ได้พบปะสังสรรค์และดื่มกินกันจนได้ที่ เมื่อสบโอกาส อาทิตย์ก็เข้าหาดวงดาวทันที เขาชวนเธอคุย ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ ทำเหมือนกับว่า เขาไม่ทราบความเป็นไปในชีวิตของเธอเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันตรงกันข้าม เขารู้ดีทุกอย่าง ในขณะที่เขากำลังหาจังหวะที่จะใช้น้ำมันพรายกับเธอนั้น ความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในสมอง เขารู้สึกถึงความผิดชอบชั่วดีที่คืบคลานเข้ามาในจิตใจ ทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วย เสียงในใจถามขึ้น แต่แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งตอบว่า ทำแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วเราจะได้มีความสุขกับคนที่เรารัก และนี่ก็เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ดวงดาวรักเรา ในขณะที่อาทิตย์กำลังชั่งน้ำหนักในจิตใจอยู่นั้น ก็เหมือนโชคเข้าข้าง มีเพื่อนคนหนึ่งทำไวน์หกใส่ดวงดาว อาทิตย์ได้โอกาส เขาสลัดภาพในหัวออก แล้วส่งผ้าเช็ดหน้าที่หยดน้ำมันพรายใส่เตรียมไว้แล้วให้ดวงดาว เธอใช้มันเช็ดลงบนแขนและเสื้อของเธอ และเมื่อได้สัมผัสกับน้ำมันพราย ดวงดาวก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แปลกประหลาด เธอเคลิบเคลิ้มและเริ่มหลงไหลในตัวของอาทิตย์อย่างไม่สามารถควบคุมได้ พองานเลี้ยงเลิก เพื่อนๆบางคนก็กลับบ้าน บางคนก็ไปสนุกกันต่อ อาทิตย์อาสาไปส่งดวงดาว เธอก็ยอมตามเขา เมื่อขึ้นไปนั่งบนรถ อาทิตย์ทดสอบผลลัพธ์ของน้ำมันพราย เขาจับมือดวงดาว เธอยิ้มให้เขา เขาจึงจูบมือของเธอ ดวงดาวยิ้มเขินอาย อาทิตย์คิดในใจ นี่เป็นเพราะน้ำมันพราย หรือว่าเพราะดวงดาวเมากันแน่ เขาเริ่มลุกคืบโดยการหอมแก้มเธอ ดวงดาวก็ยังนิ่งและยิ้มอย่างเชิญชวน เขาจึงจูบเธอ เธอก็จูบตอบ อาทิตย์ดีใจมาก หัวใจของเขาเต้นแรงแทบจะหลุดออกมาจากอก ทั้งตื่นเต้น ดีใจและประหลาดใจ เขารีบขับรถตรงไปยังบ้านของดวงดาวทันที เมื่อมาถึงบ้านของดวงดาว อาทิตย์พาเธอไปนอนพักที่โซฟา พร้อมกับถามว่า อยากให้เขากลับไปไหม ดวงดาวหลับตาพริ้มพร้อมกับพูดว่า อยากให้เขาอยู่ด้วย และยังบอกอีกว่า เธอมีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเขา แสงจันทร์สีเงินลอดผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่ สาดส่องกระทบกับผนังห้องสีครีมอ่อน ทำให้ห้องดูโรแมนติกและอบอุ่น เตียงนอนขนาดใหญ่หุ้มด้วยผ้าปูที่นอนสีขาว สะอาดตั้งอยู่กลางห้อง ข้างเตียงมีโคมไฟตั้งโต๊ะส่องแสงนุ่มนวลให้แสงไฟสีเหลืองอ่อนๆทำให้ห้องดูอบอุ่นและเป็นส่วนตัว อาทิตย์และดวงดาวนอนอยู่บนเตียง ทั้งคู่กอดกันแน่น
ดวงดาวหลับตาพริ้มใบหน้าแดงระเรื่ออาทิตย์ค่อยๆลูบไล้ไปตามเส้นผมของเธออย่างแผ่วเบาจมูกของเขาซบลงตรงที่ซอกคอขาวเนียนของเธอดมกลิ่นหอมหวานที่ติดตัวเธออยู่เสมอดวงดาวผมรักคุณมากนะครับอาทิตย์กระซิบข้างหูของดวงดาวเบาๆดวงดาวลืมตาขึ้นมองลึกเข้าไปในดวงตาของอาทิตย์เธอเห็นถึงความรักและความปรารถนาอันร้อนแรงเธอจึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาว่าดาวก็รักคุณเหมือนกันค่ะอาทิตย์ค่อยๆประคองใบหน้าของดวงดาวด้วยมือทั้งสองข้างแล้วค่อยๆจูบลงบนริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบาจูบของพวกเขาเริ่มต้นอย่างอ่อนโยนก่อนจะทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับกระแสน้ำวนที่ดูดกลืนทั้งคู่เข้าไว้ด้วยกันอาทิตย์ค่อยๆลดมือลงไปตามร่างกายของดวงดาวเขาสัมผัสทุกส่วนของร่างกายเธออย่างแผ่วเบาดวงดาวรู้สึกถึงความร้อนแรงที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอตอบสนองต่อการสัมผัสของอาทิตย์อย่างเต็มใจดวงดาวนอนหลับอยู่บนเตียงใบหน้าหวานหลับตาพริ้มริมฝีปากแดงชิดกันเล็กน้อยเส้นผมยาวสลวยกระจายอยู่บนหมอนเส้นผมสีดำคลับของเธอเงางามราวกับหยาดน้ำค้างยามเช้าอาทิตย์นอนอยู่ข้างๆดวงดาวเขามองหน้าเธอด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความหลงไหลเมื่อดวงดาวรู้สึกตัวและตื่นขึ้นมาอาทิตย์จูบหน้าผากของเธอทั้งคู่กอดกันและยิ้มให้กันอย่างมีความสุขอาทิตย์คิดอยู่ในใจในที่สุดเขาก็ได้ดวงดาวมาครอบครองมันทำให้เขามีความสุขมากอาทิตย์เต็มไปด้วยความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับดวงดาวเขาคิดว่าเขาได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วแต่ลึกๆในใจเขาก็รู้สึกผิดที่ได้มาซึ่งความรักของดวงดาวด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องดวงดาวรู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัยเมื่อได้นอนอยู่ข้างๆอาทิตย์เธอหลงไหลในตัวเขาอย่างหมดหัวใจโดยที่ไม่ได้ระแคะระคายเลยว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะอาถรรพ์ของน้ำมันพรายนั่นเองอาทิตย์ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเลิกคบหากับผู้หญิงคนอื่นๆและมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตคู่กับดวงดาวเขาพยายามแสดงให้เธอเห็นว่าเขาเป็นคนดีและจริงใจหลังจากใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นดวงดาวก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอหึงหวงอาทิตย์มากโดยไม่มีเหตุผลไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเขาต้องคอยรายงานให้ดวงดาวรู้ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดและไม่ว่าจะโทรคุยกับเพื่อนหรือว่ากับลูกค้าดวงดาวต้องมานั่งคอยฟังอยู่ด้วยตลอดเวลาซึ่งมันเป็นอะไรที่อาทิตย์รู้สึกอึดอัดเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าอาถรรพ์ของน้ำมันพรายจะส่งผลข้างเคียงแบบนี้เขาได้แต่นึกอยู่ในใจว่าอยากจะถอนฤทธิ์ของน้ำมันพรายออกไปบ้างเช่นให้ดวงดาวรักเขาอย่างเดียวแต่ไม่ต้องคอยตามหึงหวงเขาจะได้ไหมเขาส่งข้อความไปถามอาจารย์เพชรก็ได้รับคำตอบว่าข้าเตือนเองแล้วนะของแบบนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายอาทิตย์ถึงกับอึ้งเขาพูดอะไรไม่ออกทีเดียวความจริงแล้วเขายังรักดวงดาวมากแต่เขาเกลียดการหึงหวงแบบไม่มีเหตุผลของเธอไม่อยากต้องมานั่งตอบคำถามที่ไร้สาระของเธอมันจึงทำให้เขาเบื่อหน่ายเขาเริ่มตีตัวออกห่างจากดวงดาว
และในขณะเดียวกัน อาทิตย์ก็ได้พบกับราตรีหญิงสาวผู้มีเสน่ห์ไม่แพ้ดวงดาว ความเจ้าชู้ครอบงำจิตใจของอาทิตย์ เขาจึงนำน้ำมันพรายไปใช้กับราตรีอีกครั้ง และราตรีก็ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดเช่นเดียวกับดวงดาว ดวงดาวและราตรีต่างก็ไม่รู้ว่าตนเองถูกมอมเมาด้วยน้ำมันพราย พวกเธอต่างหึงหวงอาทิตย์อย่างรุนแรง ความขัดแย้งและความริษยาเกิดขึ้น จนนำไปสู่การทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ ภายในห้องจัดเลี้ยงขอบคุณลูกค้า อาทิตย์จำเป็นต้องพาดวงดาวมาด้วย เหตุก็เพราะว่าเธอร้องตาม ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความอึดอัด และในงานเลี้ยงดังกล่าวนี้เอง ดวงดาวก็ได้พบกับราตรี ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานที่เป็นลูกค้าของอาทิตย์ ราตรีเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก เมื่อเจอกันครั้งแรก ราตรีรู้ทันทีว่าดวงดาวเป็นใคร เธอทักทายดวงดาวด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร สวัสดีค่ะ คุณคงเป็นดวงดาวสินะ ฉันชื่อราตรีค่ะ ดวงดาวพยักหน้ารับอย่างแข็งทื่อ ถึงราตรีจะปั้นหน้ายิ้มหวานใส่เธอ แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความเย็นชาในสายตาของราตรี ราตรีขยับตัวนั่งร่วมโต๊ะด้วยทันที ความอึดอัดของอาทิตย์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ทั้งสองสาวต่างยิ้มให้กันและกัน แต่สายตาของทั้งคู่นั้นเหมือนจะปะดาบกันไปบ้างแล้ว อาทิตย์ไม่ได้สังเกตที่สายตาของทั้งคู่ เขาจึงเบาใจและนั่งดื่มกินสวนเสเฮฮากันต่อไป ดวงดาวขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ราตรีก็เดินตามดวงดาวไป ระหว่างทางเมื่อเดินไปทันดวงดาว ราตรีก็เรียกดวงดาว เมื่อดวงดาวหันมา ราตรีก็พูดว่า อย่าคิดว่าอาทิตย์จะใส่ใจคุณเหมือนที่ผ่านมานะ อะไรมันย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ดวงดาวไม่ใส่ใจในคำพูดของราตรี เธอสะบัดหน้าใส่และเดินหนีเข้าห้องน้ำไป เมื่อดวงดาวออกมาจากห้องน้ำ ราตรีซึ่งยืนรออยู่ก็พูดต่อ ได้ยินไหม นี่ฉันพูดกับเธออยู่นะ ดวงดาวที่กำลังล้างมืออยู่ก็สาดน้ำใส่ราตรี ราตรีเปียกไปทั้งตัว เธอเงื้อฝ่ามือขึ้นฟาดไปที่ใบหน้าของดวงดาว แต่ดวงดาวก็หลบทัน และจับแขนของราตรีไพ่หลังไว้ ราตรีร้องด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้นเองก็มีคนเข้ามาในห้องน้ำ ทั้งคู่จึงผละออกจากกัน และต่างคนต่างแยกย้าย ราตรีโกรธมาก เธอแยกตัวกลับทันที ส่วนดวงดาวก็กลับมานั่งที่โต๊ะ เธอกัดริมฝีปากแน่นเพื่อข่มอารมณ์โกรธ เธอรู้ดีว่า ราตรีรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอาทิตย์ และราตรีก็พร้อมที่จะแย่งอาทิตย์ไปจากเธอ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ดวงดาวและอาทิตย์ทะเลาะกันหนักขึ้น ดวงดาวเริ่มตัดพ้อ ดาวรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป อาทิตย์หันมามองดวงดาวด้วยสายตาที่เย็นชาเล็กน้อย เขาพยายามหลบเลี่ยงสายตาของเธอ เปลี่ยนไปเหรอ คุณหมายความว่ายังไง ดาวรู้สึกว่า ความรู้สึกของคุณที่มีต่อดาว มันไม่เหมือนเดิม อาทิตย์กลบเกลื่อนด้วยการหัวเราะออกมาเบา ผมว่าคุณคิดมากเกินไป ๆ ไม่ใช่หรอกค่ะ ดาวรู้สึกได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ
ราตรีเธอเป็นใครกันแน่ อาทิตย์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ก็แค่ทีมงานของลูกค้า ลูกค้าเหรอ แต่ทำไมดาวถึงรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น อาทิตย์ไม่ตอบอะไรอีก เขาลุกขึ้นยืนและเดินจากไป ดวงดาวซุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้ดีว่า ความรู้สึกของอาทิตย์ที่มีต่อเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว อาทิตย์มาที่คอนโดของราตรี แสงไฟสีแดงสลัวจากโคมไฟสาดส่อง ห้องนอนของราตรีตกแต่งด้วยโทนสีแดงเข้มและดำ สร้างบรรยากาศที่เย้ายวนและลึกลับ เตียงนอนขนาดใหญ่ หุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงเข้ม วางอยู่ตรงกลางห้อง ข้างเตียงมีกระจกเงาบานใหญ่ เหมือนจะติดตั้งไว้ให้สะท้อนภาพ ในเวลาที่อยากปลุกเร้าอารมณ์รัก ราตรีสวมใส่ชุดสีแดงเข้มที่รัดรูป โชว์เรือนร่างอันเย้ายวน เธอเดินเข้ามาหาอาทิตย์ที่กำลังนั่งอยู่บนโซฟา ด้วยสายตาหวานเยิ้มราวกับแม่เสือสาว เธอค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้เขา แล้วรวบเอวของอาทิตย์ดึงเข้ามาหาตัว อาทิตย์คะ คืนนี้เรามาสนุกกันนะคะ เสียงราตรีหวานเยิ้มดังก้องไปทั่วห้อง อาทิตย์มองราตรีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา เขาค่อยๆลุกขึ้นยืนและดึงราตรีเข้ามากอด แล้วจูบแรกของทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเร่าร้อนและรวดเร็ว เริ่มต้นจากริมฝีปาก ก่อนจะค่อยๆลงมาที่ลำคอ และไหล่ของราตรี อาทิตย์ใช้มือลูบไล้ไปตามร่างกายของราตรีอย่างแผ่วเบาราวกับกำลังสำรวจดินแดนใหม่ เสียงหายใจของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วห้อง ราตรีตอบสนองต่อการสัมผัสของอาทิตย์อย่างเร้าใจ เธอค่อยๆถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกทีละชิ้น เผยให้เห็นเรือนร่างที่สมบูรณ์แบบ อาทิตย์มองราตรีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา เขาค่อยๆถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกเช่นกัน จากนั้นทั้งคู่ก็เคลื่อนตัวไปบนเตียงนอน ร่างกายของพวกเขาแนบชิดกันราวกับเป็นหนึ่งเดียว แล้วทั้งคู่ก็ปล่อยตัวไปกับความสุขและความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ห้องนอนที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยความรักที่เร่าร้อนของคนทั้งสอง เสียงหัวใจของพวกเขาเต้นรัวเป็นจังหวะเดียวกัน ดังก้องไปทั่วทั้งห้อง และเมื่อทั้งคู่ได้สนุกกันจนเต็มที่แล้ว ต่างคนก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย ด้วยอาถรรพ์ของน้ำมันพรายทำให้ราตรีรุ่มร้อนและริษยา เธอไม่สามารถเห็นดวงดาวอยู่ใกล้ชิดกับอาทิตย์ได้อีกต่อไป เธอรู้ว่าอาทิตย์ไม่อยู่บ้าน เพราะต้องไปพบกับลูกค้าที่ต่างจังหวัด เธอจึงไปที่บ้านของดวงดาว เพื่อพูดคุยให้ดวงดาวหลีกทางให้เธอกับอาทิตย์ เมื่อไปถึงบ้านของดวงดาว ประตูบ้านไม่ได้ล็อก ภายในบ้านเงียบสนิท ราตรีถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้าน ในขณะเดียวกัน ดวงดาวกำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำพร้อมกับดื่มไวน์ไปด้วย เธอคุ้นคิดถึงคำพูดที่หนักแน่นและจริงจังของราตรี ราตรีกับอาทิตย์ต้องมีอะไรกันแล้วแน่ๆ ไม่อย่างนั้นราตรีคงจะไม่กล้าพูดแบบนั้นกับเรา
ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้ม ยิ่งกลุ้มก็ยิ่งดื่ม เธอรักอาทิตย์มากเกินกว่าที่จะยอมแบ่งให้ใครได้ แค่คิดว่าคนทั้งสองแอบมีอะไรกันลับหลังเธอ เธอก็ร้อนใจจนแทบจะทนไม่ไหว แล้วเธอจะทำอย่างไรดี ทันใดนั้นเอง ราตรีก็เข้ามาในห้อง ดวงดาวตกใจมาก พลางถาม เธอเข้ามาได้ยังไง มาทำอะไรในบ้านของฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ ราตรีตอบว่า ฉันก็มาคุยกับเธอไง ฉันกับอาทิตย์รักกัน ฉันทำให้เขามีความสุข และฉันก็ตั้งท้อง ฉันกำลังจะมีลูกให้กับเขา ดวงดาวตกใจ มือไม้สั่น ตะโกนเสียงดังลั่น ไม่จริง เธอโกหก ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วดวงดาวก็ปาแก้วไวน์ที่ถืออยู่ใส่ราตรี ราตรีโมโหเลือดขึ้นหน้า จึงใช้มือกดหัวของดวงดาวให้จมน้ำ ดวงดาวดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดแรง แต่ด้วยความมึนเมาจึงไม่สามารถสู้แรงของราตรีได้ เธอจึงจมน้ำตาย เมื่อดวงดาวแน่นิ่งและจมลงน้ำไป ราตรีจึงเริ่มได้สติและตกใจ นี่เราทำอะไรลงไป ดวงดาวตายแล้วทำยังไงดี จากนั้น ราตรีก็รีบออกจากบ้านของดวงดาวทันที เธอกลับไปที่คอนโดของตัวเอง และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่ออาทิตย์กลับมาถึงบ้าน เขาโทรแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ ในใจของอาทิตย์ เขาคิดว่าดวงดาวอาจจะฆ่าตัวตาย เพราะระยะหลังมานี่พวกเขาทะเลาะกันบ่อย ดวงดาวอาจจะคิดสั้น เพราะความเสียใจก็เป็นได้ อารยา นักข่าวสาว เธอเป็นเพื่อนของดวงดาว เธอไม่เชื่อว่าคนอย่างดวงดาวจะฆ่าตัวตายได้ เธอบอกกับร่างไร้วิญญาณของดวงดาวว่า เราจะตามหาความจริงให้กับเธอเอง จากนั้นอารยาจึงพยายามสืบค้นข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลการชันสูตรศพ DNA แฝงในที่เกิดเหตุ และติดตามการสืบสวนคดี เธอสอบถามข้อมูลของคดีจากตำรวจอย่างต่อเนื่อง อาทิตย์จัดงานศพให้กับดวงดาวอย่างสมเกียรติ ในส่วนลึกของจิตใจ ถึงอย่างไร เขาก็ยังรักดวงดาวเสมอ มิมีเสื่อมคลาย ราตรีเฝ้าคิดคำนึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอรู้ดีว่าการกระทำของเธอนั้นเป็นสิ่งผิด แต่ด้วยความริษยาและความต้องการที่จะครอบครองอาทิตย์เพียงคนเดียวทำให้เธอตามืดบอด เธอไม่ได้อยากจะฆ่าดวงดาวให้ตาย เพียงแต่เธอโมโหแล้วเก็บอารมณ์ไม่อยู่จึงพลั้งมือไป เธอกลัวว่าเมื่อตำรวจสืบสวนคดีแล้วจะรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอรู้สึกเป็นกังวลมาก เฝ้าคิดทบทวนว่า ถ้าหากตำรวจมาถาม เธอจะให้การว่าอย่างไรดี ต่อมาอาทิตย์กับราตรีก็ใช้ชีวิตคู่กันอย่างเปิดเผย อาทิตย์ยังเสียใจ เพราะการจากไปของดวงดาว เขารู้สึกผิดต่อดวงดาวจนเป็นโรคซึมเศร้า ได้แต่นั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ราตรีถามด้วยความห่วงใย ดื่มน้ำสักนิดไหมคะ คุณดูไม่ค่อยสบายเลย อาทิตย์ไม่ได้หันมามอง แต่พูดว่า ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะ คุณเป็นอะไรของคุณ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว จะคิดอะไรมากมาย อาทิตย์ถอนหายใจ มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนคนหนึ่งที่จะคิดถึงคนที่จากไป
แล้วตรีล่ะคะ คุณเอาตรีไปไว้ที่ไหน คุณไม่เข้าใจ เข้าใจสิคะ เข้าใจตลอดว่า ไม่ว่าจะยังไง ก็ไม่มีใครมาแทนที่ดวงดาวได้ มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คุณอย่าเพิ่งคาดคั้นผมนักจะได้ไหม เอาที่สบายใจเลยค่ะ ต่อไปนี้ตรีจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ดวงดาวที่ตายไปอย่างน่าอนาถ แต่วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับอาทิตย์ เหตุก็เพราะอาถรรพ์ของน้ำมันพรายที่ผูกมัดวิญญาณของเธอไว้กับอาทิตย์ ส่วนอาทิตย์ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คืนหนึ่ง ขณะที่ราตรีกับอาทิตย์กำลังมีความสุขกันในห้องนอน วิญญาณของดวงดาวก็ปรากฏตัวให้กับอาทิตย์และราตรีได้เห็น ทั้งสองคนกลัวมาก ราตรีละล่ำละลัก ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ อาทิตย์ตกใจมาก พลางถาม คุณพูดอะไรลาตรี คุณขอโทษอะไร ผมไม่เข้าใจ ราตรีสั่นหน้า ไม่กล้าตอบว่าอะไรอีก อาทิตย์จึงพูดขึ้น เราน่าจะตาฝาดไป ผมว่าเราไปนอนที่คอนโดดีกว่านะ ราตรีเห็นดีด้วย แล้วคนทั้งสองก็ออกจากบ้าน แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนรถ และขับออกจากบ้านไปทันที บนท้องฟ้ามีเพียงดวงดาวที่ส่องแสงริบหรี่ เสียงเครื่องยนต์ดังแผ่วเบาตัดกับความเงียบสงัด พลันก็มีเสียงร้องไห้เบาๆดังมาจากเบาะหลังรถ อาทิตย์กับราตรีมองหน้ากัน อาทิตย์มองไปที่กระจกมองหลัง เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง ส่วนราตรีก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมาสัมผัสที่ไหล่เบาๆ ราตรีร้องไห้ พลางพูดว่า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเธอ อาทิตย์ได้ฟังดังนั้น เขาถึงกับช็อก นี่ราตรีเป็นคนฆ่าดวงดาวเองเหรอเนี่ย เขาจึงพูดกับราตรีว่า ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ราตรีสติแตก ร้องไห้คร่ำครวญ วิญญาณของดวงดาวลอยมาอยู่ด้านหน้าของเธอ ราตรีตกใจขยับหนีไปเบียดอาทิตย์ อาทิตย์จึงไม่สามารถบังคับรถได้ทำให้รถสายไปมา แล้วทั้งคู่ต่างก็ยื้อแย่งพวงมาลัยรถกันทำให้รถเสียการทรงตัว ชนกับต้นจามจุรีใหญ่ข้างทาง มีคนเห็นหนึ่งหนุ่มกับสองสาวเดินอยู่บนถนนอันมืดมิด แล้วทั้ง3 คนก็หายไปในความมืด อารยาได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ ผลการชันสูตรเนื้อเยื่อในซอกเล็บของดวงดาวนั้น เป็นเนื้อเยื่อของราตรี ตำรวจบอกว่ากำลังจะนำหลักฐานไปขอศาลให้ออกหมายจับราตรี ในขณะเดียวกันก็มีข่าวด่วนแจ้งอารยาเข้ามา ว่าอาทิตย์กับราตรีได้เสียชีวิตแล้ว เนื่องจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ อารยาจึงบอกกับตำรวจว่า คงจะไม่ต้องออกหมายจับแล้วค่ะ เพราะว่าฆาตกรได้เสียชีวิตลงแล้ว หมวดน่าจะปิดคดีได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พอวางสายโทรศัพท์ลง เธอก็พูดกับดวงดาวว่า ฉันคิดเอาไว้แล้วว่าความยุติธรรมต้องมีอยู่จริง หมดห่วงแล้วนะเพื่อน ว่าแล้วอารยาก็ยิ้มให้กับดวงดาวประหนึ่งว่าดวงดาวนั้นกำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอ เรื่องราวของอาทิตย์ ดวงดาวและราตรีเป็นบทเรียนที่เตือนให้เราได้รู้ว่า
ความรักที่เกิดจากการบังคับ และการใช้มนต์ดำนั้น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์และความหายนะในที่สุด น้ำมันพรายเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้เพื่อความต้องการอันต่ำต้อยของมนุษย์ และผลกรรมที่ตามมานั้น มันจะไม่มีวันลบเลือน ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ